นี่นะครับลมเมื่อเย็นนะครับเต็มเรืออีกแล้วนะครับยังวิทย์ไม่ได้นะครับคลื่นยังแรงอยู่นะครับต้องรอเช้าเลยนะครับนี่ดีนะครับว่าหันตูดมาทางตื้นนะครับไม่งั้นเครื่องจมเลยนะครับนี่ครับลมไป2 ลำ 3 ลำนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับข่ายพายุเข้านะครับนู่นนะครับมืดมาอีกแล้วนะครับโอเคครับผม